พี่น้องเห็นบ่เนี่ยว่ามันหัวบ่ว่าอย่างว่าเป็นดอกหว่าบ้านเฮาเด้อพี่น้องดอกหว่าเด้อปาล์มครับนี่ปาล์มนี่หน่วยยำพันใหญ่ปีตาปลาปาล์มทั้งนั้นนี่หน่วยสิเป็นจังซี่ครับเป็นน้ำเขาก็สิมาซับแล้วเขาก็เสียไปขายเต็มต้องใหญ่กว่านี้ครับนี่มันยังไง